กินไปยาบอนเมนูวันนี้ที่จะทำคือเทปนี้มึงจะทำบ้างอะไรบ้างปะนอกจากกุ้งหมากูเคยทำอะไรด้วยหรอมีเรื่องอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยแซ่บมากเลยอ่ะทีเซอร์นะฉันเคยได้กับผู้ชายที่สระว่ายน้ำทั้งในและติดดูหนังแบบซาดิสมากเธอทำเหมือนเราแบบเธอแบบลักพาตัวเรามาเลยนะมีสตอรี่ขอแบบมีผ้าปิดปากด้วยเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วปะกูไม่ได้เสียวกูเจ็บสวัสดีค่ะเซนคอนในค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนี่กับรายการลืมมือ ให้กูก่อนสิ ลืมพูดสิโอ้ยสวัสดีค่ะแล้วก็อยู่กับเชฟวิกกระทารั่วคนเดิมนะคะ วันนี้กับรายการกินไปยาบอนเมนูวันนี้ที่จะทำคืออะไรมองลูกกูทำไมอ้าวพร้อมกินยังฮะกินนี้เหรอกินดีหน้าเหรอจะกินดีหน้าเหรอไม่อันนี้ก็เป็นพร็อพเฉยๆวันนี้เรามากับเมนูแซ่บๆนัวๆเปรี้ยวปากนะคะกับนี่เลยมาพอดีอะไรตำมะม่วงกุ้งสดตำหรือยำแล้วแต่คนจะเรียกยำก็ได้ตำก็ได้แต่วันนี้ไม่มีโค้กก็อาจจะเป็นยำแทนคือบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูแบบกินเอาไว้กินหน้าร้อนคนไทยแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาเราร้อนเนี่ยเราก็ชอบกินของเผ็ดของเปรี้ยวของร้อนซึ่งวันนี้เรามีมะม่วงหลายแบบด้วยพี่แนนมีมะม่วงเบาอันนี้มะม่วงเบามะม่วงที่แบบคนใต้ชอบอีสกันแล้วจะบอกว่ามะม่วงเบาเนี่ยหาทานยากมากนะแล้วก็นี่มะม่วงแรดไม่ใช่มะม่วงแรดดอกไม้น้ำดอกไม้ซึ่งมะม่วงแรดแต่มันจะเป็นเปรี้ยวแบบติดมันแต่มะม่วงน้ำดอกไม้อ่ะมันจะเวลามันยังไม่สุกนะมันจะเปรี้ยวมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเวลาดิบเนี่ยเขาจะกินเปรี้ยวๆกันกินกับแบบพวกน้ำปลาหวานเอามายำๆอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาสุกเขาก็กินเขาเนี่ยมะม่วงอะไรมะม่วงเสี่ยวปากคือฉันชอบกินมะม่วงอยู่แล้วเขาเรียกว่านี่น้ำลายสอน้ำลายสอมันแบบมันน้ำลายมันแตกเป็นเมื่อเวลาเราจะกินของเปรี้ยวๆเราจะชอบแบบเวลาดูอย่างเงี้ยเนาะมันซีดปากเริ่มจากอะไรคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มจากเอามะม่วงน้ำดอกไม้นะคะทำการปอกเปลือกก่อนซึ่งจะบอกว่าเวลากินตำมะม่วงเนี่ยหลายคนแบบว่าชอบใช้ไอ้ที่ขูดๆอ่ะนี่ว่ามันไม่แซ่บเพราะมันเป็นเส้นแบบจัดลักษณะมันเป็นเส้นแบบไอ้นี่เกินมันต้องแบบสับเอาอะนึกออกปะใครเป็นบ้างเมนมาหน่อยสับถึงช็อตเด็ดละปอกเปลือกแล้วก็ไปล้างมาเรียบร้อยปอกแล้วต้องล้างนะเพราะมันยังมียางใช่มันยังมียางอยู่อุ้ยเหมือนปะส่งได้ปะส่งได้มากแม่ค้าขายส้มตำคือเอางี้นะบัตเตอร์เชฟนะคะอนาคตนี่ล่าสุดลงเทปนั้นไปคนเม้นฉ่ำมากคิดถึงรายการกินไปยาบ่นแต่ไงเดี๋ยวเราก็จะมากันบ่อยขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็พยายามจัดพัดจัดผูให้มันมาอยู่รวมกันบ่อยๆนะช่วงเนี้ยก็ดูเมนูง่ายๆไปก่อนนะเดี๋ยวเมนูที่มันแบบว่าสร้างสรรค์เมนูยากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆคิดค้นมาโอ้ยทำแต่ของแซ่บทำแต่ของปลาคือชอบกินไม่ใช่อะไรคือเอาเน้นจากคนกินเน้นจากคนชิมและคนกินนี่เราสับจนอย่างนี้เลยเหรอใช่มันจะเป็นแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรวะไหนหรอหนึ่งทีเอาเดี๋ยวสิมันออกมาหมดแล้วเนี่ยก็มีรวมบ้างเคยไปกินมาเนี่ยเขาสับเราสับ2 ทีแล้วเขาก็สูดออกอย่างนี้ไม่นี้สับทีเดียวไงมาแล้วไงชิมดิคืออะไรรู้ปะเวลาไปบางแสนเปรี้ยวได้อีกนะเวลาไปบางแสนชอบกินมากยำมะม่วงเหรอคนอื่นเวลาเขาไปแบบริมหาดริมอะไรกันเงี้ยเขาไปสั่งอะไรเขาไปสั่งของทะเลของอะไรกินใช่ปะเรากินยำมะม่วงแล้วยำมะม่วงที่บางแสนอ่ะมันเป็นฟิลยำมะม่วงแบบที่เขาจะทำหาตะกร้ามาแล้วเขามายำกันสดๆข้างทะเลนึกออกปะแล้วฟิลเมาฟิลอะไรกินยำมะม่วงคือโคตรกับแก้มแซ่บเปรี้ยวๆเนาะแซ่บเปรี้ยวๆอ่ะแซ่บอ่ะคือจะบอกว่าถ้าเกิดยำมะม่วงกุ้งดิบอ่ะฉันนึกถึงอะไรห้วยขวางถูกห้วยขวางค่ะฉันกินไม่เป็นนะคะมากินเป็นตอนไปอยู่ห้วยขวางไปเดินห้วยขวางแรกๆสมัยอ๋อแล้วก็แบบว่าไปลองกินยำมะม่วงกับไม่เคยกินเลยเหรอไม่เคยกินเลยไหนเล่าประสบการณ์การกินยำมะม่วงครั้งแรกนี่มันเกิดจากอะไรมันอร่อยมากคือปกติชอบกินมะม่วงจิ้มพริกเกลือแล้วเวลาแบบร้านรถเข็นยำอ่ะเขาก็จะยำแค่ใส่ตัวนี้เพิ่มมากุ้งแห้งแล้วก็ใส่พริกเค็มอ่ะพริกชูรสพริกราวอ่ะลงมาแล้วก็คนรวมกันเขาก็บอกเนี่ยยำมะม่วงแล้วแต่เป็นยำแบบ
ยำสดยำ เออย ำเปื่อยเฉย ยำถุงอย่างเงี้ยยำถุงอย่างเงี้ยแล้วพอฉันได้ไปอยู่ที่ห้วยขวางเนาะเมื่อตอนมหาลัยช่วงอ๊อกแล้วได้ไปกินยำมะม่วงที่มีกุ้งอย่างเงี้ยกุ้งสดอะอย่างเงี้ยแล้วฉันก็แบบตื่นตาตื่นใจมากขาดอย่างหนึ่งเลยไหมปลากรอบ จริงๆแล้วมีปลากรอบนะเนี่ย ถ้ามีปลากรอบนะคือคอมพลีทเลยเดี๋ยวโดนนิวมาก คือชอบกินแต่ไม่ชอบอะไรรู้ป่ะ ชอบอะไร ไม่ชอบสับ อร่อย แต่มันอร่อยกว่าจริงๆนะเว้ยมันอร่อยกว่าจริงๆนะมันอร่อยกว่าขูดๆอ่ะหรือว่าคิดไปเอง เส้นๆเหรอ ใช่มันอร่อยกว่าขูดเป็นเส้นๆนะสับๆแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกว่าน้ำยำมันจะแบบน้ำยำมันจะเข้าไปถึงเนื้อมะม่วงอ่ะมันเคลือบไปบนเนื้อมะม่วงแล้วมันแบบมันได้ทุกอนูแต่พอเวลาขูดๆอ่ะเหมือนน้ำยำมันลอยอยู่บนมะม่วงอ่ะ หาใครคิดเหมือนยายวีบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อย ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ คือเทปนี้มึงจะทำบ้างอะไรบ้างปะนอกจากคุ้มหมา กูเคยทำอะไรด้วยหรอ มันเลยเป็นชื่อรายการไง กินไปอย่าบ่นของจริง โซดเห็นเวลา จังหวะ เห็นเวลาย างไม่โดน ระหว่างฉันไม่อยู่อิตาลีเธอไปทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวเล่าสิ ฉันก็ใช้ชีวิต ทำอะไร พูดเหมือนเทปที่แล้วปะก็ไม่ได้ทำอะไรฉันก็ทำงานช่วงนี้ปลายปีแล้ว เก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะ ใช่เวลาผ่านไปเร็วมากแป๊บจะปีหนึ่งละอ่ะต่อไปเราจะเป็นทำการทำมะม่วงเบานะคะมะม่วงเบาเราก็ทำการแค่ตัดขั้วออก โอ้ย แล้วเราก็ผ่าครึ่ง โอ้ย แล้วเราทำอะไรต่อรู้ไหมเราจะทำการ อุ้ย บี้ บี้เหรอ เออ เสียงแตกอ่ะ เราจะกินแค่นี้เราก็เม็ดออก อุ้ยหั่นครึ่งนึงหน่อยสิ อีกครึ่งเหรอ เออ มันต้องกินกรอบๆอย่างนี้ ครึ่งนึงหน่อยฟันไม่ค่อยแข็งแรง ไม่แต่เวลากินมะม่วงเบาอ่ะคนส่วนใหญ่เขาจะกินแบบมีเปลือก เพราะว่า กินภาพรวมแล้วมันอร่อย พิมพ์มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวกูบี้ให้เนี่ยมึงจะเอาเล็กแค่ไหน เดี๋ยวกูจะทำอันนี้ให้หรือจะเอาปั่นเลยไหม หั่นเป็นหวีๆมันได้กินได้นาน อร่อยอ่ะ นนี้ได้กินได้นานมะม่วงเบาอร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ คือนอกจากเรามาทำยำแล้วอ่ะเอาไปทำน้ำสมูทตี้ก็อร่อย ฮะ น้ำปั่นอ่ะ จริงปะเนี่ย น้ำมะม่วงเบาปั่นเคยกินปะ ไม่เคย ถ้าหาเจออ่ะอยากให้ลองกินนะ เพราะว่ามันอร่อยมาก ใครจะทำอ่ะ หรือเรา น้ำมะม่วงเบาปั่นอร่อยนะ ใครที่ยังไม่เคยลองกินไปลองหาซื้อดู มันจะเป็นรสชาติไงอ่ะ มันจะต้องมีความเปรี้ยว มันจะ วิระวังนิ้ว มึงจะฟังกูเล่าหรือมึงจะบ่น เล่ามา มันจะมีความเปรี้ยว แล้วมันก็จะตัดด้วยความหวานของไซรัปใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีความแบบเฟื่อนๆของเปลือกมันนิดๆอ่ะ ใช่ อร่อยมาก อร่อยกว่ากินแบบยำมะม่วงอะไรอย่าง เป็น เงี้ย เม็ดอีกเหรอ ใช่เราก็บอกว่ามันแบบมันสดชื่นมากเว้ย คือทำไมเราไม่หั่นผ่ากลางไปเลยนะ เนี่ยแล้วน้ำมันก็ออกมาเนี่ย มันคืออรรถรส คือมึงทำให้มันเละค่ะ ไม่เละเดี๋ยวมึงคอยดูนะเพราะทำออกมาแล้วทุกอย่างแบบเนี่ยมึงเห็นไหมว่าสมมติอันเนี้ยหั่นแบบไม่บี้ส่วนอันเนี้ยหั่นแบบบี้มันจะมีความแบบน้ำยำมันจะเข้าไปแบบแทรกซึมในตัวเนื้อมะม่วงเดี๋ยวมึงลองกินนะอันนี้กูหั่นแบบไม่บี้อันนี้กูหั่นแบบบี้เดี๋ยวมึงกินกันเดี๋ยวมึงลองกินเทียบ มึ ดู งหั่นเป็นหวีๆให้กูด้วย คือจะเอาหวีได้ มันเป็นแผ่นนะ คือ ฉั จะ น เอา อยาก เป็น กินอย่าง แผ่น นั้นนะ เดี๋ยวทำให้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวกลัวเม็ดออกเองอย่างเงี้ยถูกต้อง ลูกเดียวนะอุ้ยแต่มะม่วงเบามันหอมเนาะเคยเป็นปะเวลาแบบเราเป็นหวัดตอนเด็กๆอ่ะ แล้วไม่ แล้วเราหายใจไม่ออกแม่มึงทำไง แม่กูให้กินยาแล้วแม่มึงให้ทำอะไร แม่กูทำไงรู้ไหมเอาหอมแดงมาทุบแล้วก็เอาไปข้างหมอนให้กูดม กลิ่นมันก็จะแบบสดชื่น แล้วกูเกลียดหอมแดงมาตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าแม่กูชอบทุบหอมแดงแล้วก็วางไว้ที่หมอนให้กูดม แล้วกลิ่นหอมแดงอ่ะเวลาแบบถ้าสมมติคนมันไม่กินอ่ะมันเหม็นมากเลยนะเว้ยมันฉุนแบบ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้ดมตอนเป็นหวัดเพราะว่าถ้าสมมติได้กลิ่นหอมแดงปุ๊บแสดงว่าใกล้หายแล้วมันอาจจะช่วยแบบทำให้แบบโพรงจมูกมันโล่งอะไรอย่างงี้มั้ง คือง่ายปะ ง่ายเมนูเนี้ยง่าย แต่กูทำดูเหมือนยากปะ มึงทำให้ดูซับซ้อนมากจริงมันง่ายมากเลย ไม่กำลังเพิ่มมิติในการทำอาหารไง มิตินี้ เรา เรา จะไปเป็นเชฟแล้วเขาก็ต้องแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนเป็น1 2 3 4จะมาแบบง่ายๆไม่ได้ จริงๆถ้าอยู่บ้านธรรมดานะเอามือมาสับโยนปุ๊บ ยำเสร็จแล้ว ใส่น้ำปลาใส่อะไร มีทริคปะ ทริคในการอะไร หั่นหอมแดง ไม่มี ไม่ให้แสบตา ใส่แว่น
หรือว่าเราต้องทำไงใครมีทริคอะไรบอกมาหน่อย ว่าหั่นหอมแดงไงไม่ให้แสบตา นี่ว่าหอมแดงไม่ค่อยแสบ แล้วหอมอะไรเนี่ย หอมใหญ่แสบ หรอ หอมใหญ่แสบกว่า เพราะว่าน้ำมันหอมระเบิดมันเยอะกว่า เพิ่งรู้นะเนี่ย อะไรรู้ปะถ้าไม่อยากแสบตาก็เปิดพัดลม เป่าไปที่อื่นเหรอ เปิดพัดลมข้างหลังเราให้มันเป่ากลิ่นไปข้างหน้า หรือไม่ก็อยู่ให้มันไกล เหนือมันเหรอ ๆมาเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ทำการย น้ำยำ น้ำยำ น้ำยำมาจะบอกว่าอะไรปะ ำอะไร ตอนเด็กเคยเป็นเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าชอบกินมะนาว ใช่ แอบแม่กินมะนาวในตู้เย็น แม่ก็จะมีมะนาวเนาะขายข้าวแกงเขาก็จะมีมะนาวในตู้เย็น ชอบไปหั่นแล้วบีบเข้าปาก กินน้ำตาม บีบเนี้ย กินวันละลูก จนวันนั้นเหมือนแบบว่ามีตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงเรียนอ่ะ กูรู้ว่ามึงชอบไง กูเลยหั่นใส่ให้เนี่ย คือฉันสามารถกินมะนาวได้ทั้งลูกแบบบีบแบบชิวๆ แล้ อ่ะ วกินทำไมอ่ะแบบหมายถึงว่า คือมันเนี่ย คือชอบกินของเปรี้ยว คือมันเห็นแล้วมันแบบอยาก คือชอบกินของเปรี้ยวเหรอหรืออะไร ชอบมีของเปรี้ยวด้วยเราก็รู้สึกว่ามะนาวเป็นอะไรที่อร่อยอ่ะ สด มัน ชื่น เปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยวมากเลยนะ แต่ว่าพอมันโดนลิ้นเราไปผสมกับน้ำลายมันจะหวาน วิตอนนี้ไอ้นี่คอแบบที่มึงบอก อะไร น้ำลายแตก น้ำลายแตก จริงๆ แล้วคือพอปุ๊บตอนนั้นตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงเรียนใช่ป่ะเราเลือดออกมาเลือดจาง แม่พาไปหาหมอ อ๋อ เพราะว่าโพแทสเซียมมันเยอะ ใช่กินทุกวันกินเป็นปี กินเป็นปีเลย แอบแม่กินทุกวันจนมาถามว่า บ้านเราไม่มีใครเป็นโรคเลือดจางนะทำไมมันเป็นอยู่ที่หลอดไปมาสืบสาวราวเรื่องปุ๊บแอบกินมะนาวทุกวัน คือไม่ได้บอกใครด้วย ไม่บอกใคร แล้วตอนไปหาหมอไม่ได้บอกหมอไหม ไม่บอกไม่กล้าบอก แต่หมอบอกว่า แต่รู้ มีสิทธิ์ ใช่ไหม เป็นไปได้ ถ้ากินเปรี้ยวกินมะนาวเยอะเราอุ้ยเลย ชิบหายละแล้วตอนนั้นเด็กป .5 กลัวมากไม่กล้าบอกใครเลยแล้วก็เลยเลิกกิน แล้วตอนนั้น เงียบ การที่บอกว่าเป็นเลือดจางอะไรเงี้ย มันเรื่องใหญ่นะ มันเรื่องใหญ่ไงเด็กเลือดจางอ่ะ มันเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เพราะว่าปกติแล้วว่าจริง ๆ แล้วเป็นในผู้ใหญ่อย่างน่ากลัวเลย ใช่ แต่หมอบอกว่าถ้าเกิดหยุดกินเปรี้ยวทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ก็เลย ก็เลยเงียบแล้วก็ไม่ แล้วนี่มึงกินไปเลือดมึงกระจายไหมเนี่ย ไม่จางวันนั้นตอนนั้นกูกินทุกวันวันละลูกบางวันเบิ้ล2 ลูกด้วยเพราะว่าเปรี้ยวดีสัก กิน ใจ แบบดิบๆเป ก็ ล่า บีบ ๆไม่ได้ เข้าปากนะ ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไร ไม่ใส่บีบเนี้ยแล้วแบบพอแม่มาก็รีบกินน้ำแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นปีอ่ะ มาเริ่มยำกันดีกว่านะฮะสำหรับยำมะม่วงของเราวันนี้เราจะมาในสูตรของยำปลาร้า ค่ะ ปลาร้านะคะแพ็กเกจมาแล้ว แต่ยังไม่มีป้าย แต่ยังไม่มี ฉล ป้าย ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นยังหอมเหมือนเดิมปะวิสะใจอ่ะ โคตรอะไรเนาะ มันถึงเครื่องเกินอ่ะ ได้กลิ่นน้ำปลาร้าก็คือน้ำลายเราใส่น้ำปลาร้าไป2 กระบวยดีกว่า 2 กระบวย2 กระบวย 2 กระบวยสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลาเลยนะ เพราะว่าน้ำปลา เรา ร้า จะเค็มจากน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า แล้ เรา ว จะมีความนัวๆอยู่แล้ว คือจริงๆในน้ำปลาร้าเนี่ยที่เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จนะคะ ก็จะมีปลาร้าบักดองเนาะที่ไปต้มเคี่ยวแล้วก็จะมีส่วนผสมของน้ำเขาเรียกน้ำหวานอยู่แล้วอะจากน้ำตาลปี๊บที่แบบว่าทำให้เป็นจริงๆ ถ้าเกิดจะใส่แค่อันเนี้ย เขาเรียกว่ามันเป็นคือปลาร้าน้ำปรุง มัน ปรุ ปรุ ง ง มา มา แล้ แล้ว ว คืออร่อยแล้วเลยนะฮะ แต่ว่าเราก็จะมาปรุงแบบใส่ใดๆเพิ่ม อันนี้ผง ไม่พ ผง อ ชูรส ปะ หรือน้ำตาล นี่เหมือนน้ำตาลเลย หล่อฉันว่าน้ำตาล วิทำได้เลยเหรอ น้ำตาล อ้าว เห็นไหมล่ะ เกล็ดผงชูรสไม่ได้เป็นอย่างนี้ เกล็ดผงชูรสเป็น เกล็ดผงชูรสมันจะเป็นเกล็ดบางๆยาวๆ แต่น้ำตาลมันจะเป็นกลมออกกลมๆถูกปะ อ๋อน้ำตาลมันจะเป็นแบบกลมๆเหลี่ยม ใช่ ๆแต่ว่าชูรสมันจะเป็นเรียวๆบาง ใช่ทีมงานเอามาให้ผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำการใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน ๆน้ำตาลปี๊บแค่นั้นพอ อ๋อไม่เราไม่เน้นหวาน เราไม่เน้นหวาน กูจะใส่ครึ่งเดียวด้วยซ้ โอ้มาเดี๋ยวคน ำ ให้ แค่นี้พอ พี่น้ำตาลหน่อย ไม่แล้วเมื่อไหร่มันจะละลายอ่ะ เดี๋ยวก็ละลายคนๆไปเถอะ น้ำตาลปี๊บละลาย อย่า ง่าย บ เห อ ร ก อ ใส่กูนะ อีดอก น้ำตาลปี๊บละลายง่ายเหรอ จริง ๆ น้ำตาลปี๊บอะถ้ามันไม่แข็งขนาดนี้ก็ละลายแล้วแป๊บเดียว เราเอาน้ำร้อนใส่ อุ้ยมึงชอบกินมะนาวตอนเด็กใช่ปะกูชอบแอบกินอะไรตู้เย็นหรือปะ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บ กินได้ไง เมื่อก่อนบ้านกูอะเขาจะขายของชำ เออ แล้วมันจะมีแบบน้ำตาลปี๊บที่มาตัดแบ่งถุงขายอะ เออ กูชอบไปแอบเอามาแบบเด็ดมากินอะ ไม่แล้วทำไมถึงกินน้ำตาลปี๊บอ่ะ มันหวาน มันรู้สึกว่ามันแบบบ้านกูมันเป็นน้ำตาลปี๊บแบบน้ำตาลมะพร้าวอะ อ๋อ แล้วมันหอมแล้วมันหวานมันเหมือนขนม ก็เลยรู้สึกว่า
อร่อยว่ะนี่ผงชูรสจะเป็นอย่างงี้ เป็นเม็ดเรียว ช้อนเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าในใน ๆในปลาร้า ปลาร้ามันมี ใส่ให้เยอะแล้ว โอ้ยมันจะลายมึงไหมเนาะ ก็กูถึงบอกว่ามันแข็งมากมันไม่ละลายหร ก อ ระ ก บี้ลงไปสิ เริ่มมีรูปมีร่าง วันนี้กินเผ็ดได้นะคะเดี๋ยวนี้กินเผ็ดนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เผ็ดแล้วอ่ะกินเผ็ดได้ก็ใส่เลย ประมาณสักเนี่ยเท่านี้เห็น สอ ปะ งกระบวย ถ้าตีเป็นอุ๊ย อุ้ยลูกเผ็ดอันเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ้าสมมติมันเผ็ดมากเดี๋ยวเรา มะม่วงลง มะม่วงลงเดี๋ยวก็เดี๋ยว แล้วเอาข้าวคั่วก่อน ข้าว พริ คั่ ก ว เสร็จข้าวคั่วตา พริ ม กเสร็จเขาคั่วตามเดี๋ยวกุ้งแห้งเราใส่สุดท้ายเลย อุ๊ยอันนี้เหมือนอะไรปะน้ำจิ้มแจ่ว ใช่คล้ายๆกันแหละ บ้านใครไม่ชอบใส่ข้าวคั่วก็ไม่ต้องใส่ได้นะแค่นี้แหละ ำจิ้ม ง่า แจ่วย มากเอาเลยเหรอ โซนมาเลย อุ๊ย ในนี้ก็จะมีมะม่วงเบานะคะ มะนาม ะ ว ม่วงเบา4 ลูก แล้วก็มีมะนาว2 ลูก แล้วก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้ คือหมายังไงแบบไม่ไหว หมายยังได้กลิ่นอ่ะ ถ้ามันน้อยเราก็ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปได้ปรุงเพิ่มได้ อุ๊ยไม่ไหวแล้วอุ๊ยเผ็ดจริงด้วย เผ็ดไหม ดูดนิดเดียวเผ็ดเลยอะ ขออนุญาตเอาน้ำเท่าไหร่อย่าโดนเสื้อผ้า อุ๊ยน่ากินอ่ะ นี่เข้าเสื้อผ้า โดนแล้ว บอกอย่าเข้าเสื้อผ้าโดนกูนี่ ไม่เผ็ดนะ ซิมก่อนซิมเปรี้ยวจากอะไรอ่ะ เปรี้ยวมากจากอะไรอ่ะ มะม่วงไง ไม่อยู่ดีมา อร่อย คืออร่อยนะแต่อยู่ดีแบบ เปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ อ่ะ เราทำการปรุงเสร็จแล้วแล้วก็โคเลนะฮะตัวมะม่วงแล้ว ค่ะ ก็มะนาวทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย แล้ว เราก็จะทำการโรยถั่ว อุ๊ยเอาไปหมดเลยฉันชอบกินถั่ว ไม่ใส่เยอะมันไม่อร่อย เอาเหรอ ใส่เยอะมันเยอะเกิน เอาก็มากุ๊ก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  กุ้งแห้งก็ใส่ประมาณนี้ ทุกอย่างถ้ามันพอดีอ่ะมันจะอร่อย แต่พอมันเกินปุ๊บมันจะไม่อร่อยละ ใส่กุ้งแห้งได้อีก พอแล้วแน่น่ะมันเค็ม อุ๊ยน่ากินมาก ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่กุ้งสดที่เรา กุ้งสดใส่ทีหลังเหรอ จริงๆใส่ก่อนแต่กูลืมยำได้ไม่เป็นไร ใส่ก่อนใส่หลังได้ไม่เป็นไร คว้ามาเลยคว้ามาเลย ไม่วางเดี๋ยวมันหก ว้าวน่ากินมาก น่ากินมาก ถูกพี่แนนถูก เว้ย เสร็จแล้วเรียบร้อย เสจแล้วชื่อเมนูว่า ตำมะม่วง2 ภาคบวกมะนาวกุ้งสดชื่ออย่างหนึ่งอยากกินแล้วว่า วันนี้ด้วยความที่เมนูมันทำง่าย แต่แซ่บซีดซวงหัดไทยแน่นอน ขอให้เธอเล่าวีรกรรมแซ่บๆดีกว่าได้ มีอยู่ มีเรื่องอะไรบ้างที่รู้สึกว่า เรื่องเนี้ยแซ่บมากเลยอ่ะ จีด่ะ มันฟิวอ่ะ มันฟิวอ่ะเจ๊เชื่อไหมฉันชอบกินของเปรี้ยวมากชอบกินมะม่วงมากจนฉันอยากเปิดร้านขายอ่ะ จะไปซื้อสูตรป้าตุ๋ยอ่ะถ้าฉันเปิดจะมีคนซื้อไหมคอมเมนต์บอกอ่ะ จีคอเจ็บอ่ะ คืออย่างนี้นะทุกคนมะม่วงที่สับอ่ะยังไม่ค่อยเปรี้ยวมันจะมีความ มะ ห ม่ว วาง น เบาอ่ะ มันจะมีความหวานหน่อยๆมะม่วงเบาอ่ะ กัดปุ๊บเปรี้ยวปิ๊ดอย่างนี้เลยต่อมรับรสเปรี้ยวอ่ะ มันพุ่งเลยอ่ะ ตอนเราก็แทก แบบกดเต็ม10เลยอ่ะแบบเนี้ยปุ้งปุ้งอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวกุ้งแล้วอร่อยมาก นี่ไงกำลังจะกินกับกุ้งคำถัดมากินกับกุ้งกับมะม่วงอะไรนะลืมแล้ว ม่วงเบา เบาถูกต้องเนาะ ถ้ามีปลากรอบก็ยังจบ อร่อยมาก แล้ว อยากได้เรื่องแบบไหน แซ่บสวงเนี่ยพอๆกับอันเนี้ยแซ่บๆเลย
อาจจะเล่าให้ฟังก่อนมาตอนนั้นอะคือเราว่ามั่นหน้าว่าเราสวยมาก เล่นบีบีแต่ก่อนทุกคนบีบีอะโทรศัพท์อะบีบีอะมันจะแบบไว้บอร์ดแคสไปเรื่อยๆเรื่อยๆโรงเรียนหญิงล้วนรหัสโค้ดบีบีอะนี่ไล่แล้วเราก็สุ่มแอดกันไปเข้าใจปะแล้วอีบอร์ดแคสเนี้ยมันก็ส่งไปหลายๆโรงเรียนคือแบบโรงเรียนชายล้วนอัดสามโรงเรียนอันนี้โรงเรียนนี้ลองแอดดูสิจ้าพวกเนี้ยโสดแก๊งนี้โสดอะไรอย่างงี้กูก็แอดไงบอร์ดแคสมาถึงกูปุ๊บกูก็แอดเลยแอดปุ๊บแล้วคือสมัยก่อนเนาะโซเชียลเพิ่งเข้าใหม่ๆไฮไฟเนาะยุคนั้นเป็นยุคไฮไฟเฟซบุ๊กยังกำลังเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แอดผู้ชายไปแล้วก็แอดเยอะอะแล้วก็คือด้วยความที่บีมันเป็นแค่ข้อความมันไม่มีรูปมันไม่มีอะไรเราก็ไม่รู้เราก็แอดไปก่อนเราก็คุยกับเขาเป็น10แล้วเราเห็นหน้าเขาไหมเห็นหน้าตอนที่แบบคุยไปแป๊บนึงเขาจะขอแลกไฮไฟกันเธอชื่อขอไฮไฟฉันหน่อยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้แต่ในไฮไฟชนะด้วยความที่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่บ้านเนี่ยมีคอมตัวเดียวจะเล่นไฮไฟได้อะคือเล่นที่บ้าน15 นาทีก่อนนอนสลับกัน4 คนหรือว่าจะมีเวลาที่จะไปเล่นไฮไฟได้คือต้องอยู่ที่โรงเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สัปดาห์ละ1 ครั้งเข้าใจปะนึกออกแล้วกว่ามันจะได้เล่นกว่ามันจะได้อัปเดตไฮไฟอะมันก็คือแบบเหมือนสัปดาห์ละครั้งอะได้อัปเดตทีนึงอะนึกออกไหมแล้วเท่ากับว่าเราก็เลยเหมือนตอนแหลผู้ชายว่าแบบเรียนหนักนู่นนี่นั่นโน้นไม่ค่อยได้อะไรในไฮไฟชนะมันก็เลยไม่ได้มีอะไรให้มันดูแบบต่อมันก็เลยดูแบบผู้หญิงเด็กน้อยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้ไม่ได้มีชายใดอะไรอย่างงี้ฉันก็คุยตอนนั้นจำได้ว่าคุยอยู่ประมาณ10 กว่าคนนะจริงคือเด็กอะมึงมันไม่ได้ต้องไปเจอกันมันไม่ต้องอะไรมันแค่แบบเมากันคนนี้ถามมาแล้วเข้าเรียนยังเติร์ดนอนยังกินข้าวยังเราพัก10แล้วเราพักเที่ยงแล้วเรามีตอบผิดคนไหมมีเรียกชื่อผิดก็มีเราก็เลยมีกฎว่าฉันจะเรียกกับฉันจะเรียกเธอเพื่อเป็นการแบบกันไว้ก่อนไม่ต้องเรียกชื่อใช่เรียกเธอกับเราแค่นั้นแหละหรือเรียกเรากับหนูอะไรอย่างเงี้ยพูดไปอย่างนั้นเสร็จปุ๊บความแบบโก๊ะของฉันคือปกติเสาร์อาทิตย์นั่นก็ทำงานแล้วสัปดาห์นั้นไม่ทำงานโดดงานจะไปเดทกับผู้ชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อเอปุ๊บก็นัดแนะกันเลยว่าจะไปกินข้าวกันดูหนังกันลืมไปค่ะว่านัดอีดีไว้เหมือนกันคือนัดไว้แต่ลืมไปเลยเพราะว่าตอนนั้นเราเทใจให้เอละคือ10 กว่าคนนั้นอะคือใน10 กว่าคนอะมันก็ต้องมีมันจะมี1แหละที่เราแบบว่าหมายปองเราก็หมายเอละโดดงานนะไม่ไปทำงานทำการนะมาเที่ยวกับผู้ชายเสร็จปุ๊บเดินอยู่อีดีเจอจังเจอจ่ายเลยปะฉันกำลังจับมือผู้ชายเลยเราก็ได้อยู่เบอร์ 1เลยเราวันแรกเหมือนกันเนาะแล้วอีบีตอนนั้นมออะไรม.5 อีบีงงเลยอีบีอยู่งี้แมนกับใครอย่างนี้เลยเราทำไงเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันไหมแล้วอย่างเลยไปกินข้าวด้วยกันไหมอีบีก็งงอีเอก็งงว่าอย่างเงี้ยยังไงไปซิดเลอร์ตำนานมากซิดเลอร์อยู่โต๊ะเดียวกันนั่งกัน3 คนแล้วคุยอะไรกันอ่ะก็งงก็คุยไปเรื่อยไปเปื่อยมากคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นคุยว่าเธอเรียนโรงเรียนอะไรฉันเรียนโรงเรียนนี้เจอกันได้ยังไงแต่คือแบบเหมือนทั้งหมดอะมันก้ำกึ่งว่าแบบไม่กล้าถามว่ามึงผัวแดนหรอมึงแฟนแดนหรอแล้วตอนนั้นไม่มีใครสงสัยเลยทุกคนก็คุยปกติทุกคนสงสัยแต่ไม่กล้าพูดเพราะความสวยของกูไงต้องพูดอย่างนี้จริงๆเขาก็แบบกลัวว่าไม่ได้คุยกับกูต่อเนาะเสร็จปุ๊บกูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยววันนี้จะไปละกูจะชิ่งละกูไม่อยู่ละตรงนี้ยังไงเราก็แยกย้ายกันเนาะดังหนึ่งไปดูแลไปแล้วจ้ะกูก็ลุกเลยไม่จ่ายตังค์ด้วยให้เขาเคลียร์กันเองสุดท้ายกูก็รู้ความหลังว่าอีบีเป็นคนจ่ายอีเอก็ไม่จ่ายตังค์กูนึกว่ารู้ไหมสุดท้ายแล้วมารู้ความหลังว่าเขา2 คนไปเป็นแฟนกันหลังจากนั้นไม่ใช่แล้วกูก็เลยโดนอีบีสาบส่งเลยสาบจนแบบสาบแบบเหมือนเขาเกลียดกูมากเลยสาบแต่เป็นกูก็เกลียดถ้ากูเจอแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าจำไว้ฝังใจสุดท้ายก็เลยปฏิญาณตนตั้งแต่อายุ18ขึ้นมาว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็คือ18จนถึงอายุเท่าไหร่ปัจจุบันค่ะจนถึงตายค่ะว่าฉันจะไม่ทำตัวแบบนี้คือจะไม่แบบคุยซ้อนหรือจะไม่คบซ้อนจะไม่ทำตัวให้มันส่งเสี่ยงหรือให้อีกคนนึงต้องมามองให้เรารู้สึกเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแค่รู้สึกว่า
เป็นคนดีให้ได้อะรักคนเดียวให้เป็นอะแค่นั้นก่อนลองทำดูหลายคนจะบอกว่าก็ไม่รู้คนนี้จะเลิศไหมคนนี้จะโอเคไหมลองก่อนเผื่อมันเลิศเป็นอย่างนั้นก็เลยเป็นเรื่องของความแซ่บตั้งแต่เยาว์วัยฉันเลยบอกว่าถ้าให้ฉันมานั่งเล่าแบบเรื่องแบบปีแล้ว2 ปีแล้วไม่มีเพราะเป็นคนดีมากถ้าเรื่องแบบว่าตั้งแต่ม.6 เป็นต้นไปไล่ลงไปจนถึงม.3 อะไรเงี้ยก็มีแต่เรื่องเธอคืออะไรเล่าสิ คือเรื่องของฉันนะแซ่บกว่ามะม่วงจานใน100 เท่า ยังไง ทีเซอร์นะ ฉันเคยได้กับผู้ชายที่สระว่ายน้ ข้างสระหรือใน ำทั้งในและ เดี๋ยวคนถัดไปจะว่ายน้ำยังไง คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ กลางแจ้ง เป็นสระว่ายน้ำในร่ม อ่า เป็นสระว่ายน้ำในร่มแห่งหนึ่ง ขอไม่บอกชื่อ เมื่อไหร่ นานแล้วมันช่วงม.4 ม.5 เหมือนกันช่วงกำลังแบบ ช่วงวัยฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่าน เรียกได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเห่อแฟนมาก เพราะว่าต้องบอกด้วยว่าเป็นแฟนคนแรก แล้วเป็นการเห่อแฟนของเด็กมากๆ เราจะชอบทำอะไรที่ แผง แผงๆตามสถานที่ต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เช่น สมัยก่อนนะแต่ไม่รู้ยุคนี้เขาอาจจะทำกันเยอะแยะมากมายเช่นเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะต้องนั่งรถเมล์เพื่อไปส่งเราที่บ้านแล้วเขาก็จะแบบแอบหอมแก้มเราบนรถเมล์ก่อนลงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือพีคแล้ว แต่อันที่พีคที่สุดในการทำกันก็คือโอ๊ยพูดแล้ว เอา ก็อาย ดี พูดแล้วก็อายอีดอก ๆเรื่องนี้ก็รู้ไหม รู้อยู่กับอีโก้ อ่ะเพื่อนก็อยู่ อยู่กับอีโก้เลยค่ะ ซึ่งอีโก้อยู่ห้องน้ำข้าง อ่ะ ๆก็พอกันแต่จะเล่าเรื่องในสระว่ายน้ำก่อนคือตอน เอา นั้ เรื่อน งอะไรไม่เอาอย่างงี้ก่อนในสระว่ายน้ำมึงกับคู่อีโก้ ก็อยู่ด้วยกัน แต่อีโก้ว่ายไปไกล อ๋อ เออ กูนึกว่าแบบหนังโสด ๆไม่หนังสดมันมีเรื่องที่ทำให้ไม่เป็นหนังสด คือวันนั้นไปว่ายน้ำแล้วลืมมาว่ายตาว่ายน้ำไป แล้วก็เลยเอาบอกอีโก้บอกว่าโก้ขอยืมแว่นตาว่ายน้ำหน่อย หนึ่งเลยนะตัดการมองเห็นจากอีโก้ไปก่อน เพราะว่ามันอยู่ในสระว่ายน้ำเดี๋ยวมันเห็นก็เลยยืมแว่นตาอีโก้มา เราก็เริ่มลงไปในน้ำลงไปในสระว่ายน้ำปุ๊บอีแฟนเราก็เริ่มละโอ๊ยเราก็อุบาทอีแฟนเราก็เริ่มถกกางเกงเริ่มอะไรใดๆออกมาเราก็เริ่มจับน้ำลึกปะ ไม่เลิกเมตรประมาณ1.50 คือยืนได้ มันจะเป็นอย่างนี้สระว่ายน้ำไม่เป็นอย่างนี้1.50 แล้วมันไหลลงไปอย่างนี้ เป็นหลุมตรงกลางกูก็ยืนริมแบบริมสระแบบนี้ให้ผัวอยู่ข้างหลังเราก็ยืนอย่างนี้แล้วเราก็ลวงเข้าไปในกางเกงแล้วเราก็ทำการแบบใดๆของเราจนแบบผู้ชายบอกว่าไม่ไหวแล้วแบบผู้ชายจะเสร็จกูก็เลยบอกว่างานไปห้องน้ำก็เลยบอกอีโก้ว่าอีโก้ก็เหมือนรู้ก็เลยบอกว่าอีโก้เดี๋ยวมานะไปห้องน้ำอีโก้ก็ต้องบอกว่าไปห้องน้ำทำไมต้องไปกัน2 คนกูเลยบอกว่าไปเป็นเพื่อนกันไปห้องน้ำปุ๊บก็ไปทำกันต่อในห้องน้ำคือทำในต่อในห้องน้ำแบบเรื่องใหญ่เลยนะอันนี้คือเรื่องใหญ่แบบที่ไม่ได้แค่แบบเบาๆแล้วแล้วทีนี้ก็แบบทำยังไงดีล่ะมันฝืดมันทำยังไงดีล่ะอีดอกแล้วในห้องน้ำอ่ะมันไม่มีสบู่ไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบทำไงดีวะได้ยินเสียงอีโก้เข้ามาในห้องน้ำพอดีบอกว่าอีวิทำอะไรเสร็จยังกูจะอาบน้ำแล้วนะนี่ก็บอกว่าอีโก้สบู่มาไหมอีโก้เอาสบู่มาไหมเอาสบู่มาให้หน่อยอีโก้บอกมึงทำเหี้ยอะไรบอกกูอาบน้ำกูลืมมาสบู่มามึงอยู่ห้องไหนอีโก้ก็เลยโยนสบู่มาให้แล้วก็ทำอยู่ตรงนั้นอะจนเสร็จเลยนะเสร็จเลยปุ๊บกูออกมาหน้าห้องน้ำคืออายมากเพราะว่าตอนเวลาที่กูกำลังออกมาจากห้องน้ำอะมันเป็นเวลาที่เขาเปลี่ยนเวลาลงสระคือสระว่ายน้ำมันจะมีเวลาลงบ่ายโมงถึงบ่ายสามบ่ายสามถึงบ่ายสี่พอบ่ายโมงถึงบ่ายสามหมดปุ๊บเนี่ยทุกคนจะต้องเข้ามาในห้องน้ำเพื่ออาบน้ำกูเปิดประตูมาปุ๊บทุกคนอยู่หน้าห้องน้ำเต็มเลยแล้วกูกับผัวกูก็อยู่ในห้องน้ำแล้วก็บอกว่าอุ๊ยเธอทำยังไงดีคนอยู่หน้าห้องน้ำเต็มเลยบอกว่าทำยังไงทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องออกแล้วก็เลยเดินออกไปแล้วทุกคนก็มองกันว่าไอเด็ก2 คนเนี้ยเข้าไปทำอะไรพร้อมกันอีโก้ก็สัมภาษณ์กูเลยหน้าสระว่ายน้ำว่ามึงเข้าไปทำอะไรกันอีดอกกูรู้นะกูได้ยินเสียงเลยเหรอบอกกูได้ยินเสียงกูรู้มึงทำอะไรกันบอกหรอ
แล้ววันนั้นเราทำอะไรเรากัดมือตัวเองเหรอ ใช่ ก็ลองเลยกรีดการ์ด โอ๊ย คือเข้าใจว่ามันไม่ได้ ไม่มี ดู โคน ไม่มีโคนเข้าใจมันไม่มีโคนเราก็ทำทุกอย่างเต็มที่ไง เราทำทุกอย่างเต็มที่ในเมื่อแบบโอ๊ยเราจะเริ่มทำแล้วเราก็เริ่มทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่เคยไปสระว่ายน้ำนั้นอีกเลย เพราะว่าอายมากแล้วก็ไม่กล้าไปอีกเลยไม่รู้ว่าแบบใน ความทรงจำยังคงชัดเจน แล้วแบบจำจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบเราไม่ควรทำอะไรแบบนั้นเนาะ อืม หรือว่าทำได้ แต่ต้องหลบๆหน่อย ไม่รู้ สมัยนี้อาจจะมีคนทำเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้อีกเลยนะ แผงๆนอกสถานที่ รู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่แบบ ฮอร์โมนพลุกพล่า ฮอร์ น โมนมันพุ่งพล่านมากเรามันอยากทำอะไรในสิ่งที่แบบเราเคยเห็นหรือเคยดูมานึกออกปะเพราะว่าอ่ะม .4 ม .5 มันก็ต้องมีหนังมีอะไรให้ดูแล้วอ่ะ จริง มันก็จะมีแบบทำอะไรแผลงๆแบบเช่นแบบทำอะไรที่มันแบบดูซาดิสหน่อยจับมัดให้หัวต่อยท้องอุ้ยขอแล้วเรื่องหัวต่อยท้องพอมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรไปเรื่อยๆคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบติดดูหนังแบบซาดิสมากฟีลแบบว่า 50 Shades of Grey ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ใช่หนังเรื่อง 50 Shades of Grey นะเราก็แบบว่าอุ๊ยอยากทำบ้างจังเลยเย็นปุ๊บเลิกเรียนทำไงเชือก เจอลูกเสือ ลูกเสือให้ผัวกูจับมัดเลย สวยมากแล้วตัวน้อยเล็กเลย ตอนนั้นตัวเล็กตอนนั้นแบบยังผอมอยู่ให้ผัวจับมัดปุ๊บแบบว่าเธอทำเหมือนเราแบบเธอแบบลักพาตัวเรามาเลยนะมีสตอรี่เธอทำแบบเหมือนเราโดนเราลักพาตัวเรามาเลยนะมึงบอกว่าได้บอกว่าเล่นสมจริงเลยไหมบอกว่าเล่นสมจริงเลยเอาแบบจริงเลยแบบเหมือนในหนังที่บอกกูก็จับมัดแน่นเลยอุ๊ยมันยังไม่ฟินขอแบบมีผ้าปิดปากด้วยปุ๊บหัวกูก็จับมัดเลยอันนี้ไว้หัวเตียงอีขาไว้ปลายเตียงแล้วก็จับกูขึงไว้อยู่นี้ เหมือนโดนทำ แล้ว ร้าย ก็ ตัว แบบ เลย กูก็ เหมือนในละครเลยอะไรเลย แล้วผมก็มาแบบแต่งตัวซาดิสเลยมาปุ๊บจับกูจิกหัวกูแล้วอุ้ยอ๋อมันเจ็บเนาะจิกหัวกูจิกอารมณ์ขึ้นไหมตอนนั้นไม่อารมณ์ขึ้นกำลังแบบอุ้ยมันจะทำอะไรต่อวะลุ้นแล้วมันก็บอกว่าเอาจริงแล้วนะกูก็นึกว่าอุ้ยเอาจริงแล้วเอาจริงกันนะสักพักหนึ่งป๊าโอ๊ยแล้วกูก็แล้วแบบมันโดนปิดปากอยู่จะบอกว่าเจ็บก็ไม่ได้กูก็โอ๊ยเขาดูว่าเราชอบ เขาก็นึกว่ากูอะเสียวกูบอกว่ากูไม่ได้เสียวกูเจ็บแต่พูดไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าพอหยุดก่อนเพราะว่ามึงเพิ่งเข้าใจคำว่าแบบเมื่อก่อนดูหนังแล้วเวลาผู้หญิงโดนต่อยท้องหรือว่าผู้ชายโดนต่อยท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเขาแบบโอ๊ยเขาเจ็บมากแบบเรานึกว่ามันจะเจ็บอะไรขนาดนั้นวะมันเจ็บจริงๆค่ะเจ็บจริงๆเจ็บมากๆแล้วหลักกูก็อยู่แบบนั้นประมาณนึงจนกูร้องไห้โดนไปกี่จุ๊บประมาณไม่หลายทีมันประมาณ2ทีแบบแต่ว่ามันจุกอักแรกอะมันจุกแล้วปุ๊บเสร็จปุ๊บกูก็มันก็คิดว่ากูชอบกูก็ดิ้นมันก็จิกหัวกูขึ้นมาแล้วมันก็บีบคอกูบอกว่าสมจริงเกินบีบคอกูแล้วก็ต่อยคอกูอีกทีนึงจนกูร้องไห้จนกูบอกว่าไม่เอาละกูทายเลยไม่เอาแล้วบอกว่าเป็นอะไรกูบอกว่าเจ็บมากแล้วกูทำอะไรรู้ป่ะกูทุบเหล่าหินบักแล้วบอกเธอทำเราทำไมบอกว่าฉันเจ็บมากเธอทำแรงมากบอกเอาก็เธอบอกว่าให้สมจริงหัวสมจริงเกินพี่ดอกนั่นแหละค่ะประสบการณ์ความแซ่บสมจริงเกินแต่สนุกนะแต่สนุกตอนเด็กมันสนุกดีอะอะไรแบบเนี้ยมันได้ทำอะไรที่มันแบบแปลกๆใครตอนเด็กมีเรื่องอะไรเลิศๆแบบว่าวัยรุ่นเลือดกำลังพลุกพล่านใจแซ่บอะแซ่บแบบเนี้ยเล่ามาฟังหน่อยว่าใครไปทำเมนูนี้ตามก็เมนบอกได้อร่อยนะแต่ว่าวันนี้มื้อนี้อร่อยมากอร่อยแซ่บซวงผัดไทยของจริงทำง่ายทำได้บ่อยๆใครดูคลิปนี้ตอนกี่โมงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะหรือว่าใครชอบเรื่องแซ่บๆที่เรามาเล่ากันนะคะเดี๋ยวรอบหน้าก็จะหาเรื่องมาเล่าแล้วกันฝากแปะหัวข้อไหมหน่อยให้ว่าEP หน้าอยากให้เรามานั่งเมาส์มอยเรื่องอะไรกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าทำอาหารอย่างเดียวเดี๋ยวคนดูจะเบื่อใช่คือเราระหว่างเรากินไปเราได้เมาส์ไปด้วยหรือว่าตอนทำได้เมาส์ไปด้วยนะคะในเรื่องราวนั้นๆดูคลิปนี้กี่โมงคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะแล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไรก็บอกกันเนาะหรือว่าใครไปทำเมนูนี้ตามนะฮะก็แท็กสตอรี่มาดูกันด้วยนะจ๊ะงั้นวันนี้เรา2คนลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย